บแล้วว่าการดำเนินการวิจัยคือการค้นหาความรู้ความจริงที่เป็นระบบซึ่งการวิจัยก็มีกระบวนการในการออกแบบการวิจัยประกอบด้วยขั้นตอนดังนี้ขั้นแรกคือการกำหนดปัญหาการวิจัยผู้วิจัยจะต้องค้นหาและเลือกปัญหาการวิจัยที่มีความชัดเจนมีแนวคิดทฤษฎีรองรับพัฒนาสู่กรอบแนวคิดการวิจัยเพื่อให้ได้ปัญหาการวิจัยที่ดีมีความชัดเจนที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรสามารถหาคำตอบได้เป็นปัญหาที่มีความสำคัญและให้ประโยชน์ในการนำไปใช้รวมทั้งเป็นปัญหาที่ผู้วิจัยมีความรู้ความสามารถอย่างเพียงพอที่จะดำเนินการวิจัยได้จากนั้นกำหนดคำถามการวิจัยและวัตถุประสงค์การวิจัยที่สอดคล้องกับปัญหาให้มีขอบเขตและมีความชัดเจนที่จะใช้เป็นแนวทางในการวิจัยได้ขั้นที่ 2 การศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเป็นขั้นตอนการศึกษาเอกสารเพื่อที่จะพัฒนากรอบแนวคิดทฤษฎีหรือเรียกว่า theoretical framework ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปัญหาการวิจัยและทฤษฎีทำให้ได้ตัวแปรที่จะศึกษารวมทั้งตัวแปรควบคุมผู้วิจัยก็จะนำมาเขียนเป็นกรอบแนวคิดการวิจัยที่เรียกว่า conceptual research framework ที่แสดงถึงโครงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรที่ศึกษารวมถึงตัวแปรสอดแทรกตัวแปรแทรกซ้อนต่างๆรวมทั้งการได้สมมติฐานการวิจัยที่สมเหตุสมผลที่สอดคล้องกับคำถามการวิจัยและสามารถตรวจสอบได้รวมทั้งมีอำนาจในการพยากรณ์สูงขั้นที่ 3 เป็นการกำหนดข้อมูลเป็นขั้นตอนในการกำหนดข้อมูลในการวัดตัวแปรที่ศึกษาว่าต้องการข้อมูลอะไรบ้างจัดประเภทของตัวแปรว่าตัวแปรใดเป็นตัวแปรสาเหตุตัวแปรใดเป็นตัวแปรผลตัวแปรแทรกซ้อนหรือตัวแปรสอดแทรกที่ต้องมีการควบคุมเขียนเป็นกรอบแนวคิดความคิดรวบยอดของตัวแปรในการวิจัยขั้นที่ 4 นิยามปฏิบัติการตัวแปรหรือข้อมูลที่ต้องการเพื่อให้มีความชัดเจนสามารถวัดได้สังเกตได้การนิยามเชิงปฏิบัติการจะนำไปใช้เป็นแนวทางในการสร้างเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลขั้นที่ 5 กำหนดแหล่งข้อมูลหรือประชากรโดยพิจารณาว่าข้อมูลหรือตัวแปรที่ต้องการเก็บข้อมูลเพื่อตอบคำถามการวิจัยจะใช้ข้อมูลจากแหล่งใดหรือใครเป็นผู้ให้ข้อมูลลักษณะธรรมชาติของแหล่งข้อมูลเป็นอย่างไรขั้นที่ 6 กำหนดวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลซึ่งสามารถทำให้เข้าถึงข้อมูลได้อย่างแท้จริงตรงตามความเป็นจริงมากที่สุดสอดคล้องกับลักษณะของข้อมูลตัวแปรแหล่งข้อมูลเป็นการกำหนดรายละเอียดขั้นตอนของการเก็บรวบรวมข้อมูลตามประเภทของการวิจัยอาทิเช่นการวิจัยเชิงทดลองก็ต้องกำหนดวิธีการดำเนินการทดลองการจัดกระทำกับตัวแปรสาเหตุและการวัดตัวแปรตามที่เป็นผลให้ชัดเจนขั้นที่ 7 กำหนดเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลเป็นขั้นตอนในการกำหนดรายละเอียดเนื้อหาสาระวิธีการสร้างและการหาคุณภาพของเครื่องมือและขั้นที่ 8 กำหนดวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผลการวิจัยเป็นขั้นตอนการวางแผนการวิจัยที่จะได้ว่าดำเนินการวิจัยอย่างไรใช้สถิติอะไรที่เหมาะสมกับข้อมูลทดสอบสมมติฐานอย่างไรและผลการวิจัยสามารถใช้ตอบปัญหาการวิจัยได้ครอบคลุมหรือไม่